สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาแนะนำนะครับการปูพื้นเรือนะฮะพื้นเรือคืออะไรก็คือปูทำที่นั่งที่นอนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะทั่วๆไปนะครับนะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเลือกวัสดุเป็นไม้อัดกันน้ำนะครับแต่ไม้อัดกันน้ำมีข้อเสียก็คือต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับเช่นเลื่อยวงเดือนโต๊ะเลื่อยอะไรพวกนี้นะครับนะถึงจะเข้างานได้สวยนะฮะย้ำนะครับเครื่องมือต้องถึงนะครับนะทีนี้ผมมีวัสดุตัวใหม่นะครับเป็นทางเลือกนะนั่นก็คือแผ่นพาร์ทวูดเนี่ยครับพาร์ทวูดข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักเบานะเบามากเลยครับเบามากนะแต่ข้อเสียก็คือมันอ่อนตัวได้เนี่ยครับค่อนข้างจะอ่อนตัว เพราะฉะนั้นวิธีแก้อ่อนตัวก็คือวางโครงให้ทีนะครับงานนี้เนี่ยผมทำโครงกับไม้ลังนะครับไม้ลังที่ไปซื้อตามร้านนี่นะครับนะมาผ่าแล้วก็วางโครงให้ทีๆเลยนะครับนะเอาแบบว่าจุดรับแรงมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะให้มันมีพื้นที่เหลือไม่เกินฟุตหนึ่งนะครับนะไม่เกินฟุตที่จะรับน้ำหนักตัวมันเปล่าๆเลยนะครับนะแล้วข้อดีอย่างของเขาก็คือสามารถทำงานด้วยคัตเตอร์ได้นะครับตัดกับคัตเตอร์เลยฮะง่ายดายสบายเลยนะครับนะเราไปชมชิ้นงานกันเลยครับก่อนอื่นนะครับต้องแนะนำก่อนเลยนะครับว่าพาร์ทวูดเนี่ยขนาดที่เลือกนะจะต้องหนาประมาณ15มิลขึ้น15-20มิลนะครับอันนี้ผมเลือก10มิลมามันค่อนข้างบางไปพอเอาจริงๆแล้วมันบางนะครับบางเพราะอะไรเพราะมันยวบยาบครับเนี่ยมันยวบยาบอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องปูโครงให้ทีนะครับหรือใครจะทำแบบผมก็ได้นะครับปูโครงให้ทีเลยนะอาจจะใช้ไม้ปูโครงนะครับหรือว่าอลูมิเนียมอะไรก็ได้นะวัสดุคืองานนี้โครงผมใช้เป็นไม้ลังนะครับนะมันก็ค่อนข้างเบานะครับไม่ได้หนักมากนะครับนะคือว่าถ้าไม้หนักๆเนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนักเรือนะครับทำให้เรือหนักขึ้นด้วยนะแต่ว่าไม้ลังเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับตัวอลูมิเนียมเลยนะครับเบามากนะเบามากเลยนะครับนะน้ำหนักค่อนข้างน้อยเลยนะครับพอทำแล้วก็เนี่ยทีนี้ตอนแรกเนี่ยวางโครงไว้ห่างๆนะวางโครงไว้ห่างๆเลยนะครับกล่าวว่าไอ้พาร์ทวูดเนี่ยมันจะไม่ยุบยาบนะครับวันนี้ที่ไหนได้ยุบยาบครับนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับนะแต่ไม่หักนะครับทนแรงได้อยู่นะแต่มันก็รู้สึกไม่สบายใจถ้าขึ้นไปยืนหรือขึ้นไปนั่งแล้วเหยียบแล้วมันยุบยาบนะครับมันก็ไม่อุ่นใจนะครับยิ่งอยู่บนเรือด้วยยิ่งไม่อุ่นใจใหญ่เลยนะก็เลยต้องวางโครงให้ทีนะครับมาวางโครงซอยให้ทีเป็นตารางไปเลยครับนะคราวนี้ก็หายห่วงครับเรื่องยุบยาบนะแน่นปึ๊กเลยเนี่ยครับเดี๋ยวขันน็อตยึดซะหรือว่าเอากาวร้อนยิงก็ได้ครับกาวร้อนติดเอาเลยนะมันก็จะไม่ยุบยาบแล้วคราวนี้แน่นปึ๊กเลยนะครับการตัดก็ง่ายเลยครับนะตัดง่ายๆเลยนะครับคัตเตอร์นี่แหละครับนะตัดแล้วไม่เป็นเสี้ยนด้วยนะเพราะฉะนั้นทำงานง่ายเนี่ยครับนะทำงานคู่กับกบมือนี่อันหนึ่งนะใส่ได้เหมือนไม้เลยนะครับนะงานทำงานง่ายครับงานง่ายมากเลยนะไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเยอะนะใช้แค่คัตเตอร์ตัวเดียวกับกบอันหนึ่งราคาโดยประมาณกันเลยสำหรับสนุนราคามันนะครับนะก็10มิลนี่ตกประมาณ800กว่าบาทนะครับนะถ้าหนากว่านี้ก็แพงกว่านี้นะครับนะขึ้นอยู่กับความหนานะผมซื้อมา2ไซส์ครับเป็น10มิลกับรู้สึกจะ6มิลมั้ง6มิล500กว่าบาทนะครับสรุปนะครับสาเหตุที่เลือกสรุปนะครับนะที่เลือกตัวนี้เนี่ยเพราะว่า1น้ำหนักนะครับได้เรื่องน้ำหนักเลยครับเบากว่าไม้อัดเยอะนะฮะเบาเลยนะครับเบาหวิวเลยแทบจะไม่ต้องคำนวณน้ำหนักมันเพิ่มไปกับเรือเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสบายเลยครับเบาหวิวนะถ้าหนักกว่านี้ก็อาจจะหนักกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ก็สบายครับและอีกอย่างผมทำงานง่ายครับทำงานเราสามารถทำงานได้สบายๆเลยนะครับคนเดียวนะสามารถยิงสามารถจับสามารถยิงน็อตขันน็อตอะไรได้หมดนะครับ3นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเครื่องมือน้อยครับ
นะอาจจะมีกบตัวหนึ่งมีหรือไม่มีก็ได้ครับกบเนี่ยนะแล้วก็คัตเตอร์ตัวหนึ่งนะไม้บรรทัดอันหนึ่งแค่นั้นแหละครับนะจบนะสบายๆครับนะเครื่องมือน้อยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ